ทำไงดีนะเอาตัดตรงนี้ดีกว่าเอ้าไม่ได้ว่ะนึกว่าเบี้ยมันผูกตัดไม่ได้แพ้ว่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยคารวาสผู้ใฝ่รู้นะครับแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งกับผมคารวาสผู้ใฝ่รู้นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นหมากรุกไทยกันนะครับก็เป็นเกมสัก7 นาทีก็แล้วกันนะครับสักคะแนน 1,300 ขึ้นไปนะโอเคมาดูกันเดี๋ยวว่าเราจะเจอใครนะ3 นาที 1,400คอมกำลังค้างๆอยู่กลัวมันจะเดินไม่ทันนะเจอกับ 1,400 นะครับมาดูกันเลยเกมนี้เดี๋ยวจะเปิดทรงเบี้ยแบบนี้นะจะเล่นแบบแปลกๆหน่อยนี่คนเราต้องแบบนอกเหนือจากเมตาบ้างนะฮะ wow. จะเล่นแต่ข้างกระดานนะเกมนี้มาลองดูว่ามันจะเวิร์กไหมนะถ้ามันเวิร์กก็จะจริงจังนะถ้ามันไม่เวิร์กก็จะไม่จริงจังแล้วกับรูปหมากแบบนี้นะผมเอาขุนขึ้นนอกดีกว่าเนาะขุนขึ้นนอกขุนขึ้นในไม่พร้อมเพราะว่าหมากตัวใหญ่ผมไหลไปข้างกระดานนะเขามีเม็ดซ้ายใช่ไหมนี่คือเม็ดขวาเม็ดจุ๊บทิมเบียไปเลยนะปั๊บกินก่อนนะฮะเดี๋ยวสร้างแท่นหมากกลางกระดานแป๊บนึงสร้างแบบนี้ฮะดูว่าคู่ต่อสู้เขาจะเดินยังไงฮะเอาทิมเข้ามาตรงนี้เนี่ยปกติถ้าตามที่ผมเล่นปกติผมจะกินนะแต่ว่ารูปนี้ผมมองว่าอย่าไปกินเขาเลยดีกว่านะคิดว่าอย่างนั้นด้วยจากประสบการณ์นะอย่าไปกินเลยดีกว่าเพราะตรงนี้มันจะเป็นแท่นเม็ดไหลแบบสะดวกนะถ้าเรากินมันจะมีแบบม้าลงคู่ต่อสู้ก็สวนได้อะไรประมาณนั้นตำแหน่งนี้เราต้องขยับเหลือเพราะว่าเขาจะทิ่มเบี้ยตรงนี้ลงมานะเราจะทิ่มเบี้ยลงมาให้ได้เลยนะแบบนี้อาจจะมีการเอาม้ามาฟันตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฟันผมเอาเรือลงมาใช่ไหมเอาโคนลงมาผมกินไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามีวะอาจจะมีวะแต่ก็ไม่เป็นไรนะไปขึ้นไปนะครับแบบที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวดูกันว่าคู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับกับตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้กินโคนครับเพราะผมก็เอาเรือกินเนาะตรงนี้ก็ถอยเรือเนาะถอยเรือเลยจริงผมว่าน่าจะเอาโคนมาทำช็อตเมื่อกี้ผมคิดว่างั้นนะถ้าเป็นผมนะตรงนี้ผมปล่อยเบี้ยข้างกระดานให้มันเลยดีกว่าเอาเม็ดไปต่อนะครับมาดูกันว่าผู้ต่อสู้จะอยู่ได้ไหมนะเขากินนะครับผมก็กินบ้างนะครับผมก็กินเป็นกันนะโอเคเขาน่าจะเอาโคนลุกตุ้มทีหนึ่งผมก็ถอยไงดีถอยหรือกินเลยดีวะ
พี่มันจะกินเบี้ยใช่ไหมกินเลยก็ได้งั้นเดินตำแหน่งนี้เขายังเอาเรือเข้ามาลุกไม่ได้เดี๋ยวเรากินตรงนี้เนาะเฮ้ยโคนจะฟรีขยับกลับมาที่เดิมก่อนเขาเริ่มเอาหมากมากินแล้วนะครับว่ากินบ้างนะเขากินมานะครับเขาน่าจะโคนมาไล่เนาะโหเรือมาจับตรงนี้ปั๊บโคตรพอดีเขาเรือมาผูกตรงนี้นะโอ้ไม่เอาเรือมาผูกด้วยผมไหลโคนไปแล้วกันเขาจะเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะมันหงายเบี้ยลุยโหม้ามาจับตรงนี้นะดูใจก็จะสู้หน่อยน่าจะถอยโคนถอยมาตรงนี้เพราะว่าตัวนี้ฟรีอยู่ถ้าไม่ถอยแบบนี้ทำไงดีกำลังหมากมันไม่พอกินใช่ไหมไม่ได้อะไรเลยต้องถอยนะสู้ได้ง่ายเบี้ยตรงนี้ฟรีถอยเรือมาเล่นตรงด้านซ้ายมือดีกว่านะปั๊บนะครับมาต่อเรือเหมือนกันพร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วตรงเนี้ยเขาอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะกินตุ่มทีนึงขยับเบี้ยลงมาแค่นี้ก็ชนะแล้วเขาก็ชนะแล้วเขาจะขุนไปผูกนะเดี๋ยวผมขยับมาตรงนี้ก่อนเพื่อจะกินเบี้ยตัวนี้ฟรีนะเขาถอยเบี้ยลงมานะโอเคก็เดินขุนขึ้นไปนะปกติเดี๋ยวไหลขุนดิฟไปเรื่อยๆนะเกมนี้ก็ชนะได้นะชนะได้ก็เชี่ยแล้ว ประมาณนั้นเลยนะทำไงดีนะตัดตรงนี้ดีกว่าไม่ได้ว่ะนึกว่าเบี้ยมันผูกตัดไม่ได้แพ้ว่ะแพ้เลยผมมองไม่เห็นยอมเถอะงี้สู้ไม่ได้แล้วอะเดินต่อไปก็แบบมันต้องมีโอกาสลุ้นเท่าไหร่วะไม่น่าจะลุ้นได้โอเคผมขออนุญาตยอมแล้วนะก็แพ้เพราะว่าเราปล่อยให้โคนแล้วกินเบี้ยด้านข้างนะครับก็สุดๆแล้วแหละเล่นประมาณเนี้ยนะโอเคครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หมากรุกไทยคารวาสผู้ใฝ่ดูกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันประมาณอยู่กับฉันได้